นี่ครับถ้าเราเห็นภาพแบบนี้แน่นอนครับเดาไม่ยากเลยครับว่านี่คือประเทศเกาหลีใต้ครับใช่ครับเราจะไปเที่ยวเกาหลีใต้กันครับเรียกได้ว่าประเทศที่คนไทยติดตม.กันมากที่สุดนะครับดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวกันอย่างดีนะครับก่อนที่จะไปเกาหลีใต้นะครับเอาละผมจะมาแนะนำเอกสารที่เราต้องมีก่อนที่เราจะทำการบินไปเกาหลีใต้นะครับเริ่มต้นอันแรกนะครับก็คือพาสปอร์ตนะครับซึ่งพาสปอร์ตจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า6 เดือนนะครับอันที่2เราต้องกรอก KETA ให้ผ่านก่อนนะครับก่อนที่เราจะดำเนินการจองตั๋วเครื่องบินต่อไปนะครับซึ่งจะบอกว่า KETA เนี่ยไม่ใช่วีซ่านะครับดังนั้นถึงแม้ว่าเราจะกรอก KETA ผ่านแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะผ่านตม.เสมอไปนะครับทางนี้อยู่ที่ดุลยพินิจของตม.อีกทีหนึ่งนะครับ3เอกสาร Q Code ก็ยังคงจำเป็นอยู่นะครับแต่เอกสารนี้สามารถกรอกก่อนออกเดินทางล่วงหน้าได้แค่3 วันนะครับแต่ถ้าใครลืมทำก็สามารถมากรอกเอกสารได้ตอนที่อยู่ที่เกาหลีแล้วนะครับและเอกสารอันสุดท้ายเรียกว่า Traveler Declaration Form นะครับซึ่งเอกสารใบนี้ก็คือใบที่เรียกง่ายๆว่าใบผ่านของกรมศุลนะครับโดยที่เอกสารใบนี้จะรับได้จากพนักงานบนเครื่องบินนะครับให้เรากรอกบนเครื่องบินให้เรียบร้อยแล้วยื่นให้ศุลกากรหลังจากผ่านตม.ไปแล้วครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถผ่านเข้าสู่ประเทศเกาหลีได้เลยครับและอีกสิ่งที่จะแนะนำก่อนเดินทางไปเกาหลีไม่ว่าจะรถไฟฟ้ารถบัสหรือแม้การจ่ายเงินในร้านสะดวกซื้อต่างๆที่เกาหลีจะใช้บัตรเติมเงินที่เรียกว่า T-Money จริงๆแล้วเราสามารถซื้อบัตรที่ตู้อัตโนมัติที่เกาหลีหรือที่ร้านสะดวกซื้อได้เลยครับแต่ครั้งนี้เราไปครั้งแรกและไปคนเดียวผมจึงตัดสินใจจัดการซื้อจากในไทยไปก่อนเลยครับเพื่อไม่ให้ติดขัดตอนอยู่ที่นู่นแล้วครับครั้งนี้ผมซื้อจากในแอปคลุกนะครับซึ่งสะดวกมากๆเราสามารถมารับบัตรได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยครับโดยเคาน์เตอร์คุกจะอยู่ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์เช็คอินเคนะครับอันนี้ก็คือหน้าตาของบัตรที่เราได้รับมาแล้วนะครับจ่ายไปประมาณ300 บาทนะครับจะได้ทั้งบัตรแล้วก็มีเงินอยู่ในบัตรอีก 10,000 วอนนะครับและตอนนี้เราก็ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับครั้งนี้ผมเดินทางโดยสายการบิน China Airlines นะครับผมได้ทำการแปะลิงก์รีวิวสายการบินนี้ที่มุมขวาบนนะครับสามารถกดเพื่อไปรับชมได้นะครับหลังจากที่เราถึงสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีแล้วนะครับเราก็เดินออกจากประตูเครื่องไปตามทางที่เขียนว่า Arrival นะครับจุดแรกที่เราจะเจอบริเวณตรวจ Q Code นะครับที่เราได้ทำมาแล้วถ้าเรามี QR Code ของ Q Code เรียบร้อยแล้วเราเพียงแค่ยื่นให้พนักงานดูนะครับแล้วเราก็สามารถผ่านจุดนี้ไปได้เลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราผ่านตม.ที่เกาหลีเรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงที่สนามบินอินชอนเป็นที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะครับว่าตม.ที่เกาหลีเนี่ยโหดจริงไหมหรือว่าเราผ่านแล้วเขาถามอะไรบ้างนะครับก็สรุปเลยว่าเขาไม่ถามอะไรเลยสักคำนะครับก็คือเข้าไปปุ๊บยื่นพาสปอร์ตแล้วก็สแกนนิ้วมือแล้วก็ถ่ายรูปนะครับแล้วเขาก็ติดสติ๊กเกอร์ให้เราแล้วก็ยื่นพาสปอร์ตคืนกลับมาแล้วก็บอกผ่านได้เลยก็งงเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วตกลงตม.เกาหลีเนี่ยผมว่าเขาน่าจะดูออกนะครับว่าถ้าเรามาท่องเที่ยวจริงๆผมว่าเขาก็ไม่ได้อะไรกับเรานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ามาแอบแฝงเพื่อจะมาทำงานผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็คงดูออกแล้วเขาก็คงจะพาเข้าห้องเย็นแล้วก็ส่งตัวกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าไม่ต้องกังวลนะครับถ้าเรามาเพื่อวัตถุประสงค์ว่าเรามาเที่ยวจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นการมาเกาหลีครั้งแรกของผมเนาะก็ทุกอย่างก็ใหม่ไปหมดแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปยังไงนะแต่ว่าที่พักของผมเนี่ยวันนี้จองไว้แถวเมียงดงนะครับก็ใกล้ๆเมียงดงก็คงต้องนั่งรถไฟต่อเข้าไปในโซลสเตชันก่อนแล้วก็ต่อรถไฟใต้ดินไปที่เมียงดงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าวิธีในการซื้อตั๋วแลกตั๋วพอดีผมจองตั๋วจากคลุกมาแล้วนะครับเป็นตั๋วรถไฟจากสนามบินไปที่โซลสเตชันนะครับหลังจากนั้นจากโซลสเตชันไปที่แถวเมียงดงเนี่ยก็จะใช้เป็นรถไฟใต้ดินนะครับก็จะใช้เป็นบัตร T-Money นะครับของเกาหลีก็เหมือนบัตรรถไฟ BTS บ้านเราอะไรอย่างนั้นนะฮะก็เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ดูนะครับว่าวิธีการแลกบัตรแล้วก็วิธีการนั่งรถไฟเข้าไปในตัวเมืองเนี่ยทำยังไงก็หลังออกจากที่รับกระเป๋ามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปที่ชั้น B1 นะครับอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าวันนี้ผมบินมากับ China Airlines เราจะมาลงที่ Terminal 2 นะครับไม่ใช่ Terminal 1 นะครับดังนั้นบรรยากาศอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับสำหรับผู้ที่เคยใช้แต่ Terminal 1 นะครับ
ก็ตอนนี้เรามาถึงที่เอเล็กซ์แล้วนะครับเป็นรถไฟเอ็กเพรสเทรนนะครับก็เขาจะมีรถไฟอยู่2 สายนะครับพอดีเราแลกมาแล้วก็จะเป็นในส่วนของเอ็กเพรสเทรนนะครับที่วิ่งตรงจากอินชอนไปที่โซลสเตชันเลยนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าวิธีการแลกเป็นยังไงนะ Please select your departure. ก็เราเลือกขบวนนี้ Please select the number of passengers and press the confirm button. Please select your purchase method. พอดีเราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับก็เป็น exchange Please ticket enter the serial number to exchange your ticket or scan the QR code and press the confirm button. The boarding pass has been printed. If you want the receipt, please press Print Receipt. ก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าเป็นรถคันที่1 3A น่าจะเป็นที่นั่งนะครับก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับว่าทำยังไงตอนนี้เราก็ต้องไปให้ถูกฝั่งนะฮะว่าจะเป็นฝั่งที่อันนี้จะขึ้นไม่ได้นะครับเป็น All Stop Train ก็ที่เราซื้อมาจะเป็นรถ Express แต่เดี๋ยวหาก่อนครับว่าอยู่ทางไหนนะครับให้เรามาตามป้ายสีส้มนะครับก็จะเป็น Express Train ไปที่ Seoul Station ครับอันนี้ก็จะเป็นตารางเวลาของ Express Train นะครับก็จะเห็นว่ารถจะออกทุกๆประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะครับนี่ครับพอเราลงมาเราก็หาว่ารถของเราได้คันที่1นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในตัวรถไฟนะครับก็จะเห็นว่าจะมีแหลกสำหรับเก็บกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ด้วยนะครับโดยที่นั่งจะแยกฝั่งซ้ายและขวาฝั่งละ2 ที่นั่งนะครับและที่นั่งของเราจะเป็นที่นั่งหมายเลข 3A นะครับเป็นที่นั่งติดริมหน้าต่างนะครับและหลังจากนี้ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ50 นาทีนะครับเราก็จะถึงสถานีโซลสเตชันนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีโซลสเตชันแล้วนะครับต่อจากนั้นเราจะต้องต่อรถไฟใต้ดินสาย4นะครับเพื่อไปสถานีจุงมูโระนะครับซึ่งถัดจากสถานีเมียงดงไป1 สถานีนะครับการเดินทางในตัวสถานีโซลสเตชันเพื่อไปรถไฟฟ้าใต้ดินนั้นไม่ยุ่งยากเลยครับเพราะมีป้ายบอกตลอดทางครับและตอนนี้เราก็มาถึงที่ทางออกก่อนที่จะเชื่อมต่อไปที่รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับโดยที่เราจะใช้บัตรทีมันนี่ที่เราได้แลกมาจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับแต่ว่าพอเราแตะแล้วมันเออร์เลอร์ครับซึ่งถ้าใครเจอปัญหาแบบเดียวกับผมให้เดินย้อนกลับมาก่อนครับตรงนี้ครับจะมีที่แตะบัตรก่อนเราต้องแตะที่เครื่องนี้ครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราถึงจะสามารถแตะที่ประตูออกได้ครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับโดยสถานีปลายทางที่เราจะไปก็คือสถานีจุงมูโระดังนั้นเลือกฝั่งให้ถูกนะครับว่าจะไปฝั่งไหนครับจากสถานีโซลสเตชันนั่งมาเพียงแค่3 สถานีครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีจุงมูโระเรียบร้อยแล้วนะครับและเราก็มาออกที่ทางออก8นะครับเนื่องจากเป็นทางออกที่มีบันไดเลื่อนนะครับพอออกมาตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะครับก็ยังคึกคักอยู่นะครับสำหรับที่กรุงโซลเกาหลีนะครับก็หลังจากที่เราออกมาจากสถานีรถใต้ดินแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่โรงแรมของเรานะครับกำลังหาโรงแรมอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนแต่ว่าก็เดินตาม Google มานะครับอันนี้คือป้ายรถเมล์ของเขานะครับ
ก็วันนี้ผมพักเป็นชื่อโรงแรมเดอะแคปซูลเมียงดงนะครับอยู่สถานีเลยเมียงดงมาสถานีหนึ่งนะครับที่เป็นแบบแคปซูลนะครับแต่ว่าจริงๆรูปแบบมันก็ไม่ได้เหมือนแคปซูลซะทีเดียวนะครับแต่ว่าก็คือสามารถเข้าพักได้คนเดียวส่วนกลางห้องน้ำอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้รวมกับคนอื่นนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็สามารถที่จะเข้าถ้าใครมาเดินทางมาคนเดียวอย่างเงี้ยสามารถที่จะมาเข้าพักได้หรือเปล่าเหมาะตัวเราหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวขอเดินไปดูไปหาโรงแรมก่อนนะครับยังไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้อากาศก็ไม่หนาวแล้วนะครับประมาณ18 ถึง 20 องศาตอนเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับก็อากาศเย็นสบายๆอันนี้จะให้ดูทางม้าลายที่เกาหลีนะครับจะสังเกตตรงทางนะครับทางม้าลายถ้าเกิดว่าเขียวเนี่ยทางม้าลายตรงนี้ก็จะเขียวด้วยแล้วก็ไฟสัญญาณตรงนี้ก็จะเขียวด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูจังหวะที่ให้คนข้ามไฟเขียวนะครับเกณฑ์เนี่ยครับอันนี้ก็จะเขียวนู่นก็จะเขียวด้วยนะครับก็คือมีสัญญาณทั้งที่พื้นแล้วก็ที่ตรงคนข้ามนะครับก็ถือว่าออกแบบมาเพื่อคนข้ามถนนได้ดีจริงๆนะครับและตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมของเราแล้วนะครับชื่อว่า The Capsule Hotel นะครับที่เมียงดงนะครับโดยราคาที่พักแห่งนี้ที่ผมจองมารวมส่วนลดต่างๆแล้วจะตกอยู่คืนละ525 บาทก็เหมาะกับสายประหยัดเดินทางคนเดียวและใช้โรงแรมแค่การพักผ่อนนอนเท่านั้นนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้เรามาถึงดึกมากแล้วนะครับก็จะไม่มีพนักงานรีเซพชันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราต้องบริการตัวเองนะครับเขาจะมีแผ่นกระดาษแปะไว้ข้างหน้านะครับของแต่ละคนโดยที่เขาจะระบุชื่อนะครับแล้วก็ระบุว่าเราได้นอนที่เตียงไหนแล้วก็รหัสผ่านเป็นอะไรนะครับด้วยราคาที่ประหยัดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบริการตัวเองทั้งหมดเลยนะครับที่นี่เป็นแบบเช็คอินเองนะครับก็มาแล้วเขาก็จะติดใบนี้ให้ที่เราหน้าประตูนะครับมาถึงเราก็กดรหัสที่เขาให้มาเองนะครับหน้าประตูก็จะเปิดนะหลังจากเรากดรหัสผ่านและเข้ามาในล็อบบี้แล้วเราจะเจอเคาน์เตอร์รีเซพชันอยู่ด้านหน้าครับที่จะบอกว่าพนักงานจะอยู่ถึงแค่6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าใครมาช้าแบบผมต้องบริการตัวเองทุกอย่างครับแต่ก็ไม่ได้ยากนะครับส่วนล็อบบี้นั้นมีขนาดเล็กมากครับมีลิฟต์อยู่ทางซ้ายเพื่อลงไปห้องอาบน้ำที่จะมีจุดเดียวที่ชั้นใต้ดินเท่านั้นนะครับส่วนห้องของเราจะอยู่ชั้นเดียวกับล็อบบี้เลยครับตอนนี้เราจะเข้าไปหาว่าเตียงของเราอยู่ตรงไหนนะครับหมายเลขเตียงของเราคือ 1A ครับจะอยู่ด้านในสุดชั้นบนโดยในห้องนี้จะมีทั้งหมด6 แคปซูลครับเมื่อเปิดแคปซูลเข้าไปจะมีขนาดพอดีตัวมีฟูกขนาด 3.5 ฟุตมีหมอนผ้าห่มและมีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่1 ผืนครับทั้งนี้ผ้าเช็ดตัวเราสามารถเปลี่ยนได้วันละ1 ครั้งนะครับสำหรับใครที่กลัวว่าถ้าเราปิดประตูแคปซูลแล้วเวลานอนเราจะมีอาการหายใจไหมให้สังเกตที่มุมขวาบนกล่องสีขาวๆนั่นนะครับนั่นจะคือตัวดูดระบายอากาศครับลมจะสามารถผ่านเข้ามาในห้องเราได้ตลอดเวลาครับด้านในแคปซูลจะมีโต๊ะพับไว้สำหรับวางของได้นะครับและจะมีปลั๊กไฟไว้สำหรับเสียบอุปกรณ์ต่างๆของเราได้เลยนะครับด้านบนจะมีขาไว้สำหรับแขวนผ้านะครับแต่จะไม่มีไม้แขวนผ้าให้นะครับอันนี้จะนั่งให้ดูนะครับตัวผมสูง177 เซนติเมตรนะครับก็สามารถนั่งได้โดยที่มีระยะห่างระหว่างหัวกับเพดานนะครับประมาณ1 คืบครับและแต่ละแคปซูลจะมีล็อกเกอร์ขนาดใหญ่พร้อมรหัสล็อกได้นะครับใหญ่พอที่จะใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ขนาด28 นิ้วได้2 ใบเลยครับและในห้องนอนก็จะมีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันทั้ง6 แคปซูลนะครับข้อดีคือสะดวกเดินใกล้ครับแต่ข้อเสียคือเสียงดังทั้งเสียงน้ำเสียงปิดประตูรวมถึงกลิ่นที่จะรบกวนการพักผ่อนได้ครับและต่อไปจะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับเมื่อเราลงลิฟต์มาที่ชั้นใต้ดินจะพบกับห้องอาบน้ำซึ่งทุกคนในโรงแรมนี้จะต้องลงมาใช้ที่ชั้นนี้ที่จุดเดียวนะครับในนี้จะมีห้องอาบน้ำทั้งหมด5 ห้องนะครับจากที่ได้ใช้มาทั้งหมด4 วันไม่พบว่ามีปัญหาการใช้งานเต็มจนต้องรอคิวนะครับในส่วนของห้องอาบน้ำนั้นมีขนาดกำลังพอดีครับโดยในห้องในจะมีสบู่เหลวยาสระผมเตรียมไว้ให้อยู่แล้วครับ
สะดวกที่เราไม่ต้องเตรียมมาเองนะครับด้านนอกห้องอาบน้ำก็จะมีเคาน์เตอร์พร้อมกระจกและที่เป่าผมและจุดนี้ก็จะมีผ้าเช็ดหน้าให้ครับสามารถหยิบใช้ได้วันละ1 ผืนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับโรงแรมนี้ในส่วนของเรื่องของโลเคชันห่างจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีจุงมุโระประมาณ 5-10 นาทีนะครับห่างจากป้ายรถเมล์ประมาณ5 นาทีและห่างจากสถานีเมียงดงแค่1 สถานีนะครับหรือเราจะเดินไปก็ได้นะครับประมาณ 15-20 นาทีซึ่งผมถือว่าเป็นโลเคชันที่ดีมากเลยครับในส่วนของเรื่องความสะดวกสบายในการนอนสำหรับตัวผมก็สามารถนอนได้สบายนะครับตามสไตล์แคปซูลนะครับโดยที่เราอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับโรงแรมปกตินะครับถ้าเทียบกับแคปซูลด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับถัดไปในเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับที่นี่จะมีสบู่ยาสระผมผ้าเช็ดตัวและไดร์เป่าผมให้บริการนะครับแต่จะไม่มีรองเท้าแตะแปรงสีฟันให้นะครับอันนี้ก็ถือว่ากลางๆนะครับพอรับได้ครับสุดท้ายในเรื่องของความสะอาดนะครับโดยที่การที่ผมมาครั้งนี้ผมเจอมดหลายตัวในแคปซูลนะครับแล้วก็ในห้องน้ำรวมทั้งห้องอาบน้ำค่อนข้างที่จะสกปรกนะครับเนื่องจากที่นี่ไม่มีพนักงานทำความสะอาดระหว่างวันนะครับอันนี้ผมถือว่าสอบตกนะครับดังนั้นถ้าจะให้ผมประเมินของโรงแรมนี้นะครับผมจะถามตัวผมเองว่าผมจะกลับมาใช้บริการอีกไหมถ้ามีงบประมาณไว้เท่านี้นะครับโรงแรมนี้ก็ถือว่ามาพักได้นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าคงจะขยับงบขึ้นไปอีกเพื่อไปโรงแรมอื่นแทนนะครับเนื่องจากในเรื่องของความสะอาดของโรงแรมนี้เป็นหลักเลยครับและก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทริปเกาหลีในวันแรกของเราวันนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับ